ตะเกียงเจ้าพายุครับกระเช้าเล็กเยอรมันเปโตรแม็กครับกระเช้าเล็กป้ายเต็กกี่ล้างระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับหรือออกล้างทุกชิ้นเลยครับใสเลยครับคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ